สงครามข้อมูลข่าวสารคำนี้ฟังดูใหญ่แล้วก็น่ากลัวใช่ไหมครับแต่ว่านี่คือคำที่ถูกหยิบยกขึ้นมาใช้อธิบายสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชากำลังทำอยู่ในวอชิงตันดีซีเลยนะคือมันเป็นเรื่องของเกมการเมืองการใช้อิทธิพลแล้วก็การต่อสู้ที่ไม่ใช่กระสุนครับแต่ใช้อย่างอื่นเป็นอาวุธแทนนั่นก็คือข้อมูลเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจคำนี้กันก่อนสงครามข้อมูลข่าวสารในบริบทนี้มันหมายถึงอะไรกันแน่คือภาพสงครามที่เราคุ้นเคยที่มีรถถังมีเครื่องบินรบเนี่ยลืมไปได้เลยนะครับเพราะว่าสงครามแบบนี้เนี่ยเขาสู้กันในห้องประชุมสู้กันบนโลกออนไลน์แล้วก็ในหน้าสื่อต่างๆเรียกได้ว่าใช้อาวุธคนละชนิดกันเลยคำพูดนี้คมมากเลยครับมาจากกลุ่มที่ติดตามเรื่องการทุจริตในไทยแล้วมันก็สรุปหัวใจของเรื่องนี้ได้ดีมากเลยนะคือมันคือการต่อสู้กันแบบที่ไม่ต้องมีเสียงปืนแต่ใช้เอกสารใช้คำพูดเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของอีกฝ่ายในสายตาของคนทั้งโลกและนี่แหละครับคือสิ่งที่กัมพูชากำลังถูกกล่าวหาว่าทำอยู่เรื่องนี้มันเริ่มแดงขึ้นมาก็ตอนที่มีเอกสารหลุดออกมานี่แหละครับที่กล่าวหาว่ากัมพูชาเนี่ยไปจ้างบริษัทในอเมริกาเพื่อทำสงครามข้อมูลโดยเฉพาะแต่เชื่อไหมครับว่าเรื่องที่หลุดออกมาเนี่ยมันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองนะคือปฏิบัติการจริงๆเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นเยอะแล้วก็ทำมานานกว่าที่หลายคนคิดด้วยแล้วดูตัวเลขนี่สิครับมากกว่า 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะนี่คือเม็ดเงินที่รัฐบาลกัมพูชาทุ่มลงไปกับแคมเปญล็อบบี้แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ในสหรัฐคือตัวเลขระดับนี้มันบอกเราได้ชัดเจนเลยว่าภารกิจนี้มันสำคัญสำหรับเขาขนาดไหนอ่ะทีนี้ลองมาดูผู้เล่นหลักๆในเกมนี้กันหน่อยดีกว่าครับในตารางนี้จะเห็นเลยว่าเป็นบริษัทกฎหมายกับบริษัทล็อบบี้ชั้นนำของวอชิงตันทั้งนั้นเลยที่กัมพูชาจ้างมาอย่างเอคินกอมฟ์เนี่ยก็รับไปกว่า 700,000 ดอลลาร์สำหรับงานด้านกฎหมายหรืออย่าง Corvus Communications ที่ดูแลเรื่อง PR ก็รับค่าจ้างไปเกือบ 70,000 ดอลลาร์ต่อเดือนนะจะเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่บริษัทเดียวแต่เป็นเครือข่ายที่ทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ใช้เงินมหาศาลต่อเนื่องมาหลายปีแล้วด้วยคำถามที่ตามมาก็คือแล้วเงินมหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันซื้ออะไรได้บ้างผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริงๆคืออะไรอ่ะเราไปดูผลงานของแคมเปญนี้กันเลยดีกว่าครับความสำเร็จชิ้นแรกที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาเลยก็คือข้อตกลงการค้ากับสหรัฐครับซึ่งอันนี้ถือเป็นชัยชนะที่จับต้องได้แล้วก็มีมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวผลงานชิ้นโบแดงชิ้นหนึ่งเลยก็คือการที่บริษัทอัสคินกัมเนี่ยเข้าไปให้คำปรึกษาจนทำให้สหรัฐยอมลดภาษีตอบโต้สินค้าจากกัมพูชาลงแบบหวบห้าบเลยนะจากที่เคยโดนเกือบ 50% เหลือแค่ 19% เองชัยชนะครั้งนี้มีความหมายมากครับเพราะมันช่วยให้สินค้าส่งออกของกัมพูชายังสามารถแข่งขันได้ในตลาดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแต่ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินทองเท่านั้นนะครับมันยังรวมไปถึงการปกป้องคนสำคัญของรัฐบาลในชั้นศาลของอเมริกาเองด้วยอย่างในคดีนี้บริษัทเอคินกัมก็เข้าไปว่าความให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลกัมพูชาเลยนะที่ถูกฟ้องข้อหาลักลอบนำเข้าสัตว์ป่าซึ่งทีมทนายเนี่ยก็สู้คดีโดยอ้างว่าเขาแค่ทำตามคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายจากรัฐบาลของเขาเองและสุดท้ายคณะลูกขุนก็ตัดสินให้เขาพ้นผิดไปครับซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นถึงการให้ความคุ้มครองทางกฎหมายกันแบบซึ่งหน้าบนแผ่นดินอเมริกาเลยพอเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้หลายคนก็อาจจะเริ่มสงสัยแล้วล่ะครับว่าการที่รัฐบาลต่างชาติเข้ามาใช้อิทธิพลในสหรัฐกันแบบจ่งแจ้งขนาดนี้เนี่ยมันทำได้ด้วยหรอมันถูกกฎหมายได้ยังไงคำตอบมันซ่อนอยู่ในกฎหมายฉบับหนึ่งครับกฎหมายที่ว่านี้ก็คือ Foreign Agents Registration Act หรือที่เรียกสั้นๆว่า FARA ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี 1938 แล้วคือกฎหมายนี้เขาไม่ได้ห้ามการล็อบบี้นะครับแต่เขากำหนดว่าทุกกิจกรรมที่ทำในนามของรัฐบาลต่างชาติเนี่ยต้องเปิดเผยออกมาให้หมดต้องโปร่งใสไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดสัญญาค่าจ้างหรือว่าไปทำอะไรมาบ้างทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้สาธารณชนแล้วก็รัฐบาลสามารถตรวจสอบได้และนี่แหละครับคือหน้าตาของเอกสาร FARA ของจริงที่ยื่นต่อกระทรวงยุติธรรมสหรัฐจะเห็นเลยว่าข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ชื่อบริษัทที่ปรึกษาไปจนถึงหน่วยงานของกัมพูชาที่ว่าจ้างเนี่ยถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานสาธารณะหมดเลยซึ่งนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เราสามารถตามรอยเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้นั่นเองครับ
เอาล่ะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าเขาทำอะไรแล้วก็ทำได้ยังไงทีนี้มาดูกันที่คำถามสำคัญกว่านั้นคือทำไมอะไรคือแรงผลักดันที่อยู่เบื้องหลังการทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้ต้องบอกเลยว่าเดิมพันของกัมพูชาในเกมนี้มันสูงมากจริงๆครับไทม์ไลน์นี้จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่าทำไมกัมพูชาถึงต้องดิ้นรนขนาดนี้คือเรื่องมันเริ่มร้อนขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปี 2017-18 ที่พรรคฝ่ายค้านหลักถูกยุบไปพอมาปี 2020 ทั้งสหรัฐทั้งยุโรปก็เริ่มถอนสิทธิพิเศษทางการค้าออกไปยังไม่พอปี 2021 สภาคองเกรสสหรัฐยังขู่จะคว่ำบาตรอีกทั้งหมดนี้มันคือแรงกดดันมหาศาลที่บีบให้รัฐบาลพนมเปญต้องหาทางสู้กลับนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักของแคมเปญล็อบบี้มันก็เลยชัดเจนมากครับคือทำขึ้นมาเพื่อรับมือกับแรงกดดันพวกนี้โดยตรงเลยไม่ว่าจะเป็นการพยายามกู้ภาพลักษณ์ที่เสียไปการตอบโต้รายงานด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือการพยายามขอคืนสิทธิพิเศษทางการค้าแล้วก็หลีกเลี่ยงการถูกคว่ำบาตรซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเดิมพันทางเศรษฐกิจและการเมืองที่สำคัญมากๆและแล้วเราก็มาถึงหัวใจของเรื่องราวนี้แล้วครับนั่นก็คือการตีความที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงต่อการกระทำของกัมพูชาว่าตกลงแล้วเนี่ยนี่คือการต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของชาติอย่างที่ควรจะเป็นหรือว่ามันเป็นแค่การฟอกภาพลักษณ์ของรัฐบาลอำนาจนิยมกันแน่คือความเห็นมันแตกเป็น2ขั้วชัดเจนเลยครับฝั่งรัฐบาลกัมพูชาก็บอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็แค่ต้องการต่อสู้กับข้อมูลเท็จที่สื่อตะวันตกสร้างขึ้นมาโจมตีแต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นนักวิจารณ์ก็สวนกลับแบบเจ็บๆเลยว่าจะมาสร้างภาพว่ารักประชาธิปไตยได้ยังไงในเมื่อยุบพรรคฝ่ายค้านแล้วก็จับผู้นำเขาเข้าคุกคำพูดนี้ก็สะท้อนมุมมองของฝั่งนักวิจารณ์ได้ดีเลยครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเนี่ยมันต้องมาจากข้างในประเทศไม่ใช่มาจากการไปจ้างบริษัท PR ราคาแพงๆคือเขาเชื่อว่าการปฏิรูปแล้วก็การเคารพสิทธิมนุษยชนต่างหากคือหนทางเดียวที่จะฟื้นฟูภาพลักษณ์ได้แบบยั่งยืนในขณะเดียวกันยุทธศาสตร์หลักของรัฐบาลกัมพูชาก็คือการตีตราข้อมูลที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองว่าเป็นข่าวปลอมทั้งหมดซึ่งมันก็เป็นการวางกรอบให้การล็อบบี้ของตัวเองเนี่ยดูเหมือนเป็นการต่อสู้กับข้อมูลที่บิดเบือนแล้วก็สร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเองแต่ภาพที่องค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Human Rights Watch วาดออกมาเนี่ยมันแตกต่างกันคนละเรื่องเลยครับพวกเขามองว่ากัมพูชาได้กลายเป็นรัฐพรรคเดียวไปแล้วที่มีการเลือกตั้งที่ถูกควบคุมไว้ล่วงหน้าซึ่งนี่ก็คือแก่นของเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่รัฐบาลพยายามจะตอบโต้อยู่นั่นเองและนี่แหละครับคือความซับซ้อนของเรื่องนี้คือทุกอย่างที่ทำในสหรัฐเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะเงินทุกดอลลาร์ก็ถูกเปิดเผยอย่างโปร่งใสแต่คำถามใหญ่ทางจริยธรรมมันยังคงอยู่ครับว่าแม้จะถูกกฎหมายแต่มันถูกต้องจริงๆหรือเปล่าจนมาถึงคำถามสำคัญที่สุดที่เรื่องราวทั้งหมดนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดครับว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือการรณรงค์ที่ซับซ้อนเพื่อเป้าหมายระหว่างประเทศที่ชอบธรรมหรือว่ามันคือสงครามข้อมูลข่าวสารที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกปิดความจริงของระบอบอำนาจนิยมกันแน่สุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อาจจะชวนให้คิดไปไกลกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับว่าในเมื่อกฎหมายที่สร้างขึ้นเพื่อความโปร่งใสเนี่ยมันเปิดเผยทุกอย่างให้เราเห็นหมดแล้วผู้รับสารตัวจริงของเรื่องราวทั้งหมดนี้คือใครกันแน่คือนักการเมืองในวอชิงตันหรือคือพวกเราทุกคนที่กำลังรับรู้เรื่องราวนี้อยู่และการรับรู้ของเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง